สวัสดีครับนี่คือเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me ผมเหมียวเติมใจนะครับวันนี้เรามาคุยกันแบบเพื่อนสนิทคุยกันในร้านกาแฟบ่ายวันฝนตกข้างนอกลมเย็นๆพัดเข้ามาเสียงฝนเบาๆเคาะกระจกข้างตัวเราผมอยากถามคุณว่าคุณเคยไหมครับที่ตื่นเช้ามาแล้วไม่อยากลุกจากเตียงเลยไม่ใช่เพราะง่วงนะแต่เพราะหัวใจมันหนักเหมือนข้างหน้ามีแต่สิ่งที่ไม่อยากเจอความคิดมันวนอยู่ในหัวเรามันไม่เก่งพอหรอกพยายามไปก็เท่านั้นหรือบางทีก็คิดในใจว่าเลิกเถอะเหนื่อยแล้วถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวครับผมเองก็เคยและคนที่คุณคิดว่าเขาเก่งๆประสบความสำเร็จเขาก็เคยอยู่ในจุดนี้เหมือนกันความท้อมันเป็นเหมือนเงาที่เดินตามเราทุกคนแต่รู้ไหมครับมันไม่ใช่สัญญาณว่าคุณแพ้มันเป็นแค่ป้ายบอกทางที่บอกให้เราลองคิดใหม่มีงานวิจัยจากแอนดรูว์ ฮูเบอร์แมนนักประสาทวิทยาที่สแตนฟอร์ดยูนิเวอร์ซิตี้เขาพูดถึงโดปามีนหลายคนเข้าใจว่าโดปามีนคือสารแห่งความสุขแต่จริงๆมันคือสารที่เกี่ยวกับแรงจูงใจเวลาเราเริ่มทำอะไรใหม่ๆสมองจะปล่อยโดปามีนสูงเรารู้สึกตื่นเต้นมีแรงทำแต่พอทำไปเรื่อยๆแล้วเจออุปสรรคระดับโดปามีนจะตกลงคุณก็รู้สึกหมดแรงและนั่นแหละครับที่เราเรียกว่าท้อแต่ความท้อมันเหมือน GPS ในหัวเรามันไม่ได้บอกว่าหยุดแต่มันกำลังบอกว่าเส้นทางนี้ใช้พลังมากไปหรือวิธีที่เราใช้ยังไม่เหมาะบางทีเราก็แค่ต้องคำนวณเส้นทางใหม่เรื่องนี้ทำให้ผมนึกถึงผู้ชายคนหนึ่งชื่ออิซาโอะจากญี่ปุ่นอิซาโอะฝันอยากมีร้านราเมงของตัวเองตั้งแต่เด็กตอนเปิดร้านครั้งแรกเขาตื่นเช้าทุกวันตั้งแต่มืดๆเพื่อเคี่ยวน้ำซุปเสียงน้ำเดือดๆคลุ้งไปด้วยกลิ่นกระดูกหมูหอมๆที่เขาคิดว่าต้องทำให้คนติดใจให้ได้เขายืนรอตอนเปิดร้านด้วยหัวใจเต้นแรงแต่6 เดือนต่อมาเขายืนอยู่ที่เดิมมองเก้าอี้ในร้านที่ว่างเปล่าพร้อมกระดาษสรุปยอดขายที่ติดลบเขาลองอีกครั้งที่2ปรับสูตรเพิ่มเมนูซื้อวัตถุดิบแพงขึ้นแต่ลูกค้าก็หายไปเหมือนเดิมครั้งที่3เขาย้ายร้านไปใกล้สถานีรถไฟผู้คนเดินพลุกพล่านเสียงรองเท้ากระทบพื้นถนนดังต่อเนื่องเขาคิดว่าคราวนี้ต้องสำเร็จแน่แต่ค่าเช่าสูงเกินไปรายได้ก็ยังไม่พอจนต้องปิดร้านอีกครั้งเพื่อนหลายคนบอกให้เขาเลิกเขาเองก็เกือบเชื่อแล้วแต่วันหนึ่งเขานั่งอยู่ในร้านกาแฟมุมถนนมองคนเดินผ่านไปมาแล้วคิดขึ้นมาว่าทำไมเราต้องพยายามชนะให้เร็วที่สุดด้วยเขาเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดใหม่จากเป้าหมายใหญ่ๆที่กดดันตัวเองมาเป็นเป้าหมายเล็กๆที่ทำได้ง่ายเขาเรียกมันว่า small win strategy เป้าหมายแรกของเขาคือวันนี้จะทำให้ไข่ต้มในราเมงอร่อยขึ้น 1% วันต่อมาก็ปรับน้ำซุปอีกนิดอีกวันก็ลองเปลี่ยนเส้นให้ดีขึ้นเขาทำแบบนี้ทุกวันเป็นเวลา2 ปีจนวันหนึ่งเขาเปิดร้านอีกครั้งร้านเล็กๆริมถนนธรรมดาแต่คนต่อคิวจนล้นทางเท้าเสียงหัวเราะของลูกค้าเสียงตะโกนสั่งเมนูดังไม่ขาดสายร้านนั้นได้มิชลินสตาร์1 ดาวและเขาก็พูดเสมอว่าถ้ายังคิดเหมือน3 ครั้งแรกเขาคงเลิกไปนานแล้วนี่คือตัวอย่างแรกของการเปลี่ยนความท้อเป็นพลังแต่ผมอยากเล่าอีกเคสให้ฟังเป็นเรื่องของพี่มุกพนักงานออฟฟิศที่ผมรู้จักพี่มุกทำงานบัญชีมานาน8 ปีอยู่ดีๆวันหนึ่งหัวหน้าบอกว่าบริษัทจะลดคนเธอเหลือเวลา3 เดือนในการหางานใหม่พี่มุกท้อจนไม่อยากลุกจากเตียงแต่เธอตัดสินใจทำ small win แบบของตัวเองทุกวันเธอหางานวันละ1 ตำแหน่งส่งเรซูเม่วันละ1 ฉบับและเรียนออนไลน์วันละ20 นาทีพอครบ2 เดือนเธอสมัครงานไปเกือบ60 แห่งและสุดท้ายได้งานที่เงินเดือนสูงกว่าเดิม 40%
ผมอยากให้คุณที่ฟังอยู่ลองหลับตา5 วินาทีแล้วนึกถึงสิ่งที่ทำให้คุณท้อที่สุดใน6 เดือนที่ผ่านมาลองคิดว่าถ้าคุณใช้วิธี small win แบบนี้คุณจะเริ่มตรงไหนได้บ้างวันนี้ผมมี4 วิธีที่ใช้ได้เวลาท้อวิธีแรกคือ reframe ความคิดแทนที่จะบอกว่าฉันล้มเหลวให้บอกว่าฉันกำลังเก็บข้อมูลเพื่อชนะรอบหน้าวิธีที่2คือ small win strategy ที่เราเล่ามาแล้ววิธีที่3คือ energy audit ลองจดทุกอย่างที่ทำในสัปดาห์นี้แล้วให้คะแนนว่ามันเติมพลังหรือดูดพลังเราออกจากนั้นค่อยๆลดสิ่งที่ดูดพลังลงวิธีสุดท้ายคือสร้างระบบซัพพอร์ตหาคนหรือกลุ่มที่สนับสนุนเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวหรือชุมชนออนไลน์ผมเองก็เคยเกือบปิดช่องนี้ตอนนั้นยอดวิวเหลือหลักร้อยผมคิดว่าคงไม่มีใครฟังเราแล้วจนมีผู้ฟังส่งข้อความมาว่าพี่เหมียวคลิปพี่ทำให้ผมไม่ลาออกจากงานวันนั้นผมนั่งอ่านแล้วน้ำตาซึมเพราะผมลืมไปว่าค่าของเราไม่ได้วัดจากจำนวนคนที่ฟังแต่วัดจากหัวใจของคนที่เราได้ช่วยเพราะงั้นครั้งหน้าที่คุณรู้สึกท้อผมอยากให้คุณจำไว้ว่าความท้อไม่ใช่ศัตรูมันเป็นเพื่อนที่คอยบอกให้คุณพักปรับเส้นทางแล้วเดินต่อเริ่มจากชัยชนะเล็กๆดูแลพลังของตัวเองและอย่าเดินคนเดียวอย่าปล่อยให้วันที่คุณท้อกลายเป็นจุด full stop ของชีวิตให้มันเป็นเพียงเครื่องหมายจุลภาคที่คุณพักหายใจแล้วไปต่อครับถ้าคลิปนี้ทำให้คุณมีแรงขึ้นฝากกดติดตามและแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับนี่คือเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me ผมเหมียวเติมใจสวัสดีครับ